อันว่าในมโนอายสิพังสลายลมลาวผู้สาวนี่จากบ่ส่งข่าวเจ้าทิมมาเข้าให้มันหาเจ้าผู้ตีแถลงเบาตัวให้อายคันลาดมืดหลงหักเจ้าลายหักเจ้าลายจนว่าเอาคืนบ่ได้เจ้าผู้ลาผู้ลับหายไปแล้วบ่อวยคืนคงเตาไปเบิ่งเดือนเบิ่งดาวเบิ่งอีเกิ้งอยู่แจ่ใดยามลมหนาวพัดต้องไผสิ